ไปนอนไปนอน โอ้ยนี่ติดเลยนะเนี่ยน้องเก่งติดเลยมันเปียกไหมเปียกไม่เป็นไรได้แล้วไม่ต้องล็อกไว้ไม่ต้องนอนมีแล้วก็เดี๋ยวผมถือไว้เลยไปมันดูรอยร้าวของพื้นน้ำแข็งที่ทะเลสาบไบคานเมืองอีคูสประเทศรัสเซียครับซึ่งเป็นเสน่ห์และความสวยงามอลังการที่คนทั่วโลกหลั่งไหลกันมาดูก็สภาพที่เป็นแบบนี้นะก็คือมาถ่ายรูปคู่กับรอยร้าวใต้ผืนน้ำแข็งนะการที่จะได้เห็นภาพพื้นใต้น้ำแข็งที่มีรอยร้าวแบบนี้ก็ต้องราดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำร้อนนะก็จะได้เห็นภาพที่สดใสสวยงามอย่างนี้นะGreat. Yes. 1, 2, 3. ที่เขานอนยังไงนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปหมดทุกหนึ่งนะทุกคนหน่อยได้ไหมครับตรงไหนตรงนี้แหละที่เดิมนี่แหละนี่เราครบแล้วยังเปียกอ่ะมาโอเคมาโอเคขอบคุณสนามมาแล้วมาลงสนามน้ำหนักเกินไหมครับไม่ต้องก็ได้ราวเลยครับที่ไม่เข้าก็ได้นะมาพี่จะมาดิพี่บอลเป็นกุ๊บไม่เข้าก็ได้นั่นไปตรงนู้นบอลลงพี่ปอนมาดิที่ผมทำลูกศรชี้ไว้ก็คือบริเวณที่เราราดน้ำร้อนหรือว่าน้ำธรรมดาลงไปนะจะสังเกตเห็นว่าพื้นผิวน้ำแข็งมันก็ใสขึ้นมองเห็นข้างล่างได้อย่างชัดเจนนะก็รอยร้าวใต้ผืนน้ำแข็งก็สวยงามอลังการจริงๆนะก็นี่คือภาพที่เขาโฆษณาให้มาเที่ยวทะเลสาบไบคานนะก็ดูแล้วสวยงามน่าจะแต่งด้วยคอมพิวเตอร์บ้างนิดหน่อยนะก็ภาพที่เรามาถ่ายจริงๆก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะพี่ปอนผมจะเอารูปนี้ลงโฆษณาหน่อยได้เนี่ยมาจัดให้ได้หน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงเสื้อดีเอาไหมถ่ายเลยเป็นวิดีโอไปแล้วเอาเดี่ยวรูปนี้เดี่ยวสวยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ได้มาเที่ยวทะเลสาบไบคานซึ่งเป็นมรดกโลกนะถือเป็นทะเลสาบที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกนะก็เกิดจากการแยกตัวของผิวโลกในยุคเมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมานะ
ณาจักรน้ำแข็งแห่งนี้มีเรื่องราวให้ติดตามอีกมากมายนะก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube เคล็ดลับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ